بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى روح المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى أرواح مشايخنا وإلى أرواح الكساء من المسلمين والمسلمات، وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم لا فهما إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الودود. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فردت إلينا عند حاجتنا إليه ولا تستنسنا يا رب العالمين.แสดงว่าเมื่อคืนก็ไม่ได้เริ่มปิดเลยนะเพียงแต่ว่านักโทรบาบไม่ได้ส่งข้อมูลของเมื่อคืนไปให้เขาก็เลยเข้าใจว่าขาดไปเยอะของเมื่อคืนที่อันเมื่อคืนไฟล์เมื่อคืนนั่นไอ้ตัวบอกไม่ได้ส่งไปเขาก็เลยเข้าใจว่าขาดไปแล้วครับที่เมื่อคืนบอกว่าเริ่มคือยังไงเนี่ยقال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب يوم القيامة فما زال ก็จบที่อยู่นะจบอยู่นะไม่มีอะไรผิดพลาดนี่ถึงมีวอฟีมาคืนก็เริ่มอ่านอภิสัยแสดงว่าไม่ได้ส่งข้อมูลของมาคืนให้แกก็เลยเข้าใจว่าเราขาดไปแล้วครับเป็นอย่างนี้ต่อมาเลยอันนี้ที่เท่าไหร่12ครับ21ผมกำลังมาขึ้นบาทใหม่มันขึ้นเลขใหม่มันไม่สตรองไม่เหมือนกันผมบอก21โอเคนี่ต่อ9หะดีษที่21ว่าอันอับดุลลาฮิบนีกะอับบิบนีมาลิกินay warawayna. Nah, dan telah kami riwayat daripada Abdullah ibni Ka'bin, as-sahabi ibni Malik. และเราได้รายงานหะดีษนี้มาจากท่านอับดุลลอฮ์เป็นลูกของกะอับเป็นลูกของมาลิกว่าdan adalah ia Abdullah เนี่ยและปรากฏว่าท่านอับดุลลอฮ์เนี่ยqaidah Ka'bin qaidah Ka'bin, jadi orang yang menuntun bagi Ka'ab เป็นคนที่คอยจูงKa'ab Ka'abนี่ก็คือปักของแกนะแสดงว่าลูกชายเป็นคนคอยจูงนะเวลาปักจะไปไหนมาไหนradhiyallahu anhu min banihi daripada di antara anak cucu Ka'ab. Abdullah เนี่ยเป็นคนคอยจูงมือ Ka'ab จากระหว่างลูกๆของท่านหมายความว่าเวลาท่านจะไปไหนมาไหนก็ให้อับดุลลอฮ์เป็นคนคอยจูงข้างในบอกมิมใบนี่บานีจากระหว่างลูกของเขาแล้วก็ลูกของเขาไม่มีหลายคนแต่ว่าอับดุลลอฮ์เป็นคนคอยจูงฮีนาอามียะ
กูติก็บูตอละอิโยกะอับท่านอับดุลลอฮ์เนี่ยเป็นคนคอยจูงกะอับเนี่ยตอนที่ว่ากะอับเนี่ยคือตาบอดนะตอนที่กะอับเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาให้ตาบอดนะตาเสียขึ้นมาขณะบอกซอรอะมานะในช่วงเวลาที่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้แกตาบอดนี่ก็ได้อับดุลลอฮ์นี่นะเป็นคนคอยจูงไปนู่นไปนี่เวลาจะไปเข้าห้องน้ำไปทำธุระอะไรก็ให้อับดุลลอฮ์เป็นคนคอยจูงQala berkatalah ia telah berkatalah ia ya Abdullah dia kata Sami'tu Ka'ab bin Malik. Telah aku dengar akan Ka'ab bin Malik. Abdullah บอกว่าฉันนั้นเคยได้ยินปากของฉันเนี่ยก็คือท่านกะอับเนี่ยนะyuhaddisu menceritakan ia Ka'ab hadisahu akan hadis Ka'ab nahครั้งหนึ่งเนี่ยย่อเนี่ยปะเนี่ยกะอับเนี่ยนะได้เคยเล่าเรื่องนะของย่อให้ฟังhina takhallafa ketika ketinggalan la iaกะอับตอนที่ท่านกะอับเนี่ยไม่ได้ไปร่วมรบอันรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมdari para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwat Tabuk pada peperangan Tabukในช่วงว่าในตอนที่ว่าท่านกะอับเนี่ยไม่ได้ไปทำสงครามพร้อมกับท่านนบีในสงครามตะบูกนะกะอับก็เล่าเรื่องนี้ให้ลูกชายฟังว่าครั้งหนึ่งนะอายุนั้นไม่ได้ไปร่วมทำสงครามกับท่านนบีในสงครามตะบูกไม่ได้ไปคำว่าฮีนะตะคัลละฟะยะนี่tidak hadir berserta Rasulullah makaไม่ได้ไปพร้อมกับท่านนบีในการทำสงครามตะบูกสงครามตะบูกเนี่ยเกิดขึ้นในปีที่9จากการฮิจเราะห์ของท่านนบีตะบูกนี่ก็jalan daripada Madinah ke Syam เส้นทางที่เดินจากนครมะดีนะห์ไปยังเมืองชามหมู่บ้านตะบูกกับเมืองมานะและการสงครามตะบูกเนี่ยเขาบอกว่า yaitulah peperangan kali yang akhir bagi Nabiสงครามตะบูกเนี่ยเป็นสงครามครั้งสุดท้ายของท่านนบีนบีทำสงครามตะบูกเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนบีมีชีวิตอยู่ประมาณ10 วันนบีก็เสียชีวิตแสดงว่าสงครามตะบูกเป็นสงครามครั้งสุดท้ายของท่านนบีQala Ka'bun telah berkata oleh Ka'ab Ka'ab telah wahaiท่านอับดุลลอฮ์ฟังว่าlam atakhallaf an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tidak aku tinggal dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ka'ab บอกว่าฉันเนี่ยอับดุลลอฮ์ย่อเนี่ยปักเนี่ยไม่เคยทิ้งท่านนบีเลยไม่เคยทอดทิ้งท่านนบีเลยหมายความว่าทุกครั้งfi ghazwatin ghazaha qattu pada peperangan ghazaha yang telah peranglah ia Rasul akan ghazwah qattu sama sekali ayahnyaไม่เคยทอดทิ้งท่านนบีในการทำสงครามซึ่งตัวท่านนบีนั้นได้ทำสงครามเลยแม้แต่ครั้งเดียวมาก็ทุกๆสงครามที่นบีไปทำนบีออกรบเนี่ยย่อเข้าไปด้วยยกเข้าไปด้วยยกไม่เคยทอดทิ้งท่านนบีเลยเขาบอกว่า adapun peperangan yang hadir oleh Nabi itu ada 27 kali อันหนึ่งสงครามที่ว่าท่านนบีเคยทำเคยออกไปสู้รบในตอนท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยทั้งหมดมีอยู่27 ครั้งเลยกันสงครามที่ว่าท่านนบีไปเองเลยนะพาดาบพาอะไรไปเองเลยนะ27 ครั้ง dan peperangan yang tidak hadir oleh Nabi tetapi Nabi utus tentara แต่ว่าสงครามที่ว่าท่านนบีนั้นไม่ได้ไปร่วมด้วยแต่นบีส่งทหารไปนั่นน่ะada 47 kali dinamakan Sariyah มีทั้งหมด47 ครั้งเขาเรียกว่าซาริยะห์เป็นการส่งทหารไปก็คือส่งตัวแทนไปตั้งอามิตรไปอะไรไปนบีไม่ได้ไปเองทั้งหมดมีอยู่47 ครั้งส่วนสงครามที่ท่านนบีไปเองมีอยู่ทั้งหมด27 ครั้งอันนี้เราไปดูในบทนูรุญกิจถ้าเราเรียนนูรุญกิจมันจะบอกเลย
ปีที่หนึ่งเกิดสงครามอะไรปีที่สองเกิดสงครามอะไรปีที่สามเกิดสงครามอะไรไม่รู้จะกินบวชในคนบวชกันหนังสือนั้นก็บวช3 ปีจบกันเพราะว่าหลายชาติเรานึกใช้เวลา3 ปีจบกันไม่รู้จะกินมันจะพูดประวัติปีที่หนึ่งเกิดสงครามนี้ปีที่สองเกิดสงครามนี้เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างสัตยาบันระหว่างนบีกับพวกกุฟาร์มีอะไรบ้างอุดัยบียะห์มันจะมีบอกทุกอย่างรู้จะกินเป็นกิจสอบที่ว่าน่าเลยเดี๋ยวเราจะได้เอาไปประกอบในการพูดของเราในการปราศัยหรือในการสอนเราได้ทันทีว่าเพราะว่าวิชาประวัติเนี่ยที่อาหรับนี่เขาจะเน้นมากยิ่งเยเมนเขาเน้นมากบ้านเราไม่ค่อยนิยมก็เลยทำให้เด็กบ้านเราไม่ค่อยรู้จักเรื่องโบเด็กบ้านเราจะเก่งไฟก็จะเก่งนาบูเก่งซอฟหรือว่าเก่งอุซุยบ้านเราแต่ถ้าเรื่องกิจเรื่องประวัติเนี่ยมันจะคะแนนตกเด็กไทยเราเพราะว่าไม่ค่อยได้เรียนกันบางคนเขามองว่าเป็นหนังสือที่ว่าง่ายอ่านเองก็ได้แต่นี่พออ่านเองก็ได้การไม่ได้อ่านเพราะว่าศัพท์ยากศัพท์กิจซ้อมเนี่ยศัพท์ประวัติเนี่ยยากบางทีเป็นชื่อของสถานที่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีประสบการณ์ที่เราไม่รู้ฟังมันรู้จะเป็นศัพท์สมัยใหม่เลยต้องได้ครูที่ว่าชั้นเชิญในการแปลหนังสือนิดนึงจะมีรสชาติในการแปลถ้าทื่อแปลก็มันก็ไม่ได้อารมณ์มันใช้ศัพท์เฉยๆมีศัพท์สมัยใหม่ที่ศัพท์ทางการจะมีรู้จะได้เอาตัวลงท่านกะอับบอกว่าฉันเนี่ยเราให้ผู้ชายฟังว่าอายะเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งท่านนบีเลยนะในการทำสอนท่านนบีก็ตูซามอสกรีอิลลามาเลกันเว้นแต่ฟีกอสวัตตาบุกมาเลกันpada peperangan Tabukเว้นแต่ว่าในสงครามตะบุกนั่นแหละเว้นแต่ในสงครามตะบุกที่อายุนั้นไม่ได้ไปGhaira anni selain daripada bahwasanya aku นอกเหนือจากว่าฉันเนี่ยแท้จริงย่อนี่นะqad takhallaftu sesungguhnya telah aku tinggal ghaira anni qad takhallaftu lain daripada bahwasanya aku qad takhallaftu sesungguhnya telah aku pernah tinggal yakni tidak pergi fi ghazwati Badarin pada peperangan Badarกะบอกว่าทุกครั้งที่ท่านนบีไปทำสงครามเนี่ยอายะก็ไปหมดเว้นแต่ในสงครามตะบูก1และในสงครามบาดาร์ก็ไม่ได้ไปเหมือนกันนักสัตวัตก็ไม่ได้ไปเหมือนกันกอยรออันนี้ก็ตะคัลลับตุฟีกอซวัติบาดารินนอกจากว่าแท้จริงแล้วฉันเนี่ยได้เคยทอดทิ้งท่านนบีในสงครามบาดาร์ก็คือไม่ได้ไปเหมือนกันสงครามบาดาร์แต่อื่นฉะนั้นไปหมดอื่นจากตะบูกอื่นจากอะไรนะอื่นจากบาดาร์ไปหมดwalam yu'atab dan tidak dicelakan ahadun akan seseorang และไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยที่จะถูกตำหนิถูกประณามตะคอลลาฟะahadunตะคอลลาฟะyang ketinggalan la yu'ahad anhu daripada Rasul และไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยที่จะเคยถูกประณามบุคคลซึ่งที่เขานั้นได้ทอดทิ้งท่านนบีไม่ได้ไปร่วมสงครามของท่านนบีข้างในบอกว่าโดยว่าไอฟีวัสวัติบาดารินในสงครามบาดาร์หมายความว่าคนที่ไม่ได้ไปทำสงครามบาดาร์นั้นก็ไม่มีใครเคยถูกตำหนิในสงครามบาดาร์คนที่ไม่ได้ไปสงครามก็เรื่องมันก็เงียบไปไม่มีใครเอาเรื่องนั้นมาพูดกันคนที่ไม่ได้ไปไม่มีใครตำหนิในสงครามบาดาร์ย่อก็ไม่ได้ไปคนอื่นก็ไม่ได้ไปก็ไม่มีใครโดนตำหนิในสงครามบาดาร์อินนามาขอรยารัสูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวัลมุสลิมูนtelah keluar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna dan segala orang muslim yuriduna berkehendak mereka itu Rasul wal muslimun ayra Quraisyin ay ghazwat ayra Quraisyin ayra นี่แปลว่ากองคาราวานแท้ที่จริงแล้วนบีและคนมุสลิมูนนะคนมุสลิมนั้นได้ออกไปเพื่อต้องการที่จะไปเอาหรือไปจับกองคาราวานของพวกกุเรช
yuriduna ira Quraisyin angkatan untukกองคารวาสอูฐของพวกกุเรชเนี่ยนบีและก็บรรดาคนมุสลิมรู้ข่าวว่าพวกกุเรชเนี่ยจะพากองคารวานผ่านมาทางนี้นบีและบรรดาซอฮับะห์บรรดาคนมุสลิมในยุคนั้นก็ออกไปดักเพื่อที่จะยึดเอากองคารวานของพวกกุเรชนั่นแหละมักกี้ตรงที่วะลัมยูอาติบอาฮัดันของบอลวะลัมยูอาตับนะเป็นบินาวัจโจฮูดแต่เขาบอกว่าไอ้บฟีนุสก็เป็นวะลัมยูอาติบบินบินาอิมะรูฟฟาอิลุนรอจิอุนอิลันนบีฟาอิลรอยเป็นhanya nabiวะลัมยูอาติบdan tidak mencela ia ya nabi ahadan akan seseorang oke bagus kau dengan ini ahadin amin benar hatta jama'allahu ta'ala bainahum hingga mempertemukan oleh Allah Ta'ala bainahum di antara mereka itu muslimin จนกระทั่งว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ให้พบเจอกันระหว่างคนมุสลิมนบีและก็บรรดาคนมุสลิมว่าบัยนะอาดูวิฮิมdan di antaraศัตรูmereka itu kufar Quraisyและก็ระหว่างmusuh mereka itu และก็ระหว่างศัตรูของพวกเขานั้นก็คือพวกกุเรชกุฟาร์กุเรชพบเจอกันนบีและบรรดาชนก็ออกมาก็มาพบเจอกับพวกกุเรชกุฟาร์กุเรชala ghairi mi'adin ke atas tidak mi'ad ala ghairi mi'adin ke atas tidak janji pada masa yang tidak tertentu โดยที่ว่าไม่ได้มีการนัดหมายกันมาก่อนมาพบเจอกันด้วยความบังเอิญไม่ได้มีการนัดหมายมาก่อนว่าจะต้องมาเจอกันในวันนั้นมาเจอกันด้วยความบังเอิญไอ้คำว่าอาลาไวรีมีอาดินข้างในบอกว่าอะไรมาแค่วันมุสลิมูนะยูรีดูนะอีรอกุเรชินอิลลัตุลิอาดามินอิตาอิลลัตที่ว่าไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ถูกประณามในการที่ไม่ได้ออกไปรบสงครามบาดาร์เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคนมุสลิมและรอซูลเนี่ยออกไปโดยที่ว่าไม่ได้นัดหมายกันคือไปเจอด้วยความบังเอิญเนี่ยคนที่ไม่ได้ไปคนที่ไม่ได้รบครั้งนั้นก็เลยไม่โดนตำหนิเพราะว่าการสู้รบระหว่างนบีและการพวกกุฟาร์กุเรชเนี่ยในครั้งนั้นคือไม่ได้มีการนัดหมายกันมาก่อนไม่ได้มีการเตรียมการไม่ได้มีการเชิญชวนกันไว้ก่อนไปเจอกันด้วยความบังเอิญก็เลยว่าคนที่ไม่ได้ไปตรงนี้ก็เลยไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกตำหนิข้างในบอกว่าวันอีรุอันอิบิลุอิละอุนโตคำว่าอีตัวนี้ก็คืออูดในละอัลลาตีอะลัยฮาอะห์มาลูฮาอูดซึ่งที่มีอยู่บนหลังอูดนั้นอะห์มาลูฮาสิ่งที่มันบรรทุกคำว่าอีดบรรดากองคาราวานนะก็คืออูดที่บรรทุกสัมภาระอยู่วาซาลิกะอันนะอบาซุบยานเขาบอกสิ่งดังกล่าวเนี่ยก็คือว่าแท้จริงแล้วท่านอบาซุบยานนี่นะกานะอะดอละอิโยอบูซุบยานบิชชาอะไรนะบิชชามีฟีซาลาซีนารอกิบันอบาซุบยานเนี่ยแกอยู่ที่เมืองชามนะแล้วแกก็มีอูฐอยู่30ตัวนะฟีซาลาซีนารอกิบันนะแกมีอูฐที่ทุกสัมภาระอยู่30ตัวminhum dari para mereka itu salasina Umru bin Asim ส่วนหนึ่งจากผู้ที่ว่าพาอูฐ30ตัวที่ทุกสัมภาระอยู่เนี่ยก็คือท่านอามาร์บินอัสฟาอักบิลูฟีกอฟิลาตินอาซีมาตินหลังจากนั้นก็ทั้ง30ตัวอูฐนั้นก็มุ่งหน้าไปมุ่งหน้าไป
ฟีกอฟิรตินอาซีมาตินในสัมภาระที่ยิ่งใหญ่หมายความว่าบรรทุกสัมภาระไปเต็มเลยอูฐ30 ตัวบรรจุบรรทุกสัมภาระอยู่บนหลังอูฐนั้นเต็มเลยฟีฮาpada salasina raqibanมีอยู่ใน30 ตัวอูฐนั้นอัมวาลุกุเรชทรัพย์สมบัติของพวกกุเรชฮัตตาอิดากานะจนกระทั่งมาหนึ่งมาได้ที่ว่าซุบยานเนี่ยได้กอรีบันมินบาดารินได้เข้ามาใกล้เมืองบาดาลเดินทางผ่านมาทางเมืองบาดาลบาลาวันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาลิกะอุลัยดิบิกะนิตูซึ่งดังกล่าวนั้นก็ถึงมายังท่านนบีหมายความว่ามีคนนำข่าวบอกท่านนบีแล้วซาลิกะกับยาอิกบาลิฮิมฟีกอฟิรตินอาซีมาตินนั่นแหละก็มีคนมาส่งข่าวท่านนบีว่ากองคาราวานของซุบยานเนี่ยจะผ่านมาทางนี้มีอูฐ30 ตัวทุกสัมภาระเต็มเลยมาบอกท่านนบีแล้วก็ฟานาดิบะmaka menyerulah ia ya Nabi ashabahu akan sahabatnya sahabat Nabi ilaihim ila salasina raqiban หลังจากนั้นนบีก็เชิญชวนบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยให้ออกไปเพื่อต้องการที่จะไปจับกับ30 ตัวอูฐนั่นแหละไปจับเอาwa akhbarahum bi kasratin ma และนบีก็บอกกับพวกเขานั้นอัศฮาบะฮูเนี่ยบิกัสรตินมาว่าจะได้รับทรัพย์สมบัติที่มากมายเพราะว่าอูฐของอบูซุฟยานคือทุกทรัพย์สมบัติมาเต็มเลยเป็นทรัพย์สมบัติของพวกกุเรชทั้งหมดเลยถ้าเราออกไปวันนี้เราจะต้องได้ทรัพย์สมบัติที่มากมายแล้วก็วากิลลาตินอาดูวีแล้วก็ศัตรูก็มากันไม่เยอะน้อยศัตรูมีเฉพาะคนที่พาอูฐไม่ได้มีคนอารักขาอะไรกันมากมายหมายความว่าโอกาสที่จะรบชนะนั้นคือสูงแล้วก็จะได้ทรัพย์สมบัติที่เยอะด้วยนบีก็เชิญชวนซอฮาบะห์ฟาลัมมาบะลากันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัรรูฮาดังนั้นในขณะที่ท่านนบีถึงไปยังสถานที่หนึ่งที่มีชื่อว่ารูฮะอาตาฮุอัลคอบรุอัลมาซีริกุเรชินข่าวนั้นก็ถึงมายังท่านนบีข่าวนั้นก็ถึงมายังท่านนบีจากการเดินของพวกกุเรชลิยัมนาอูอันอีริฮิมว่าพวกเขาเหล่านั้นหยุดอูฐของพวกเขาเหล่านั้นไว้เพราะว่ารู้ข่าวเลยถ้าเกิดเดินไปต่อเนี่ยพวกนบีและก็ซอฮาบะห์ต้องดักเอาแน่ก็เลยสั่งให้หยุดกองคาราวานเอาไว้หยุดเอาไว้เมื่อถึงไปยังโรฮาตรงนั้นฟะกานะซะบะบุลฮารบิอันมุชาริอิลัยฮิบิกอลิฮิหลังจากนั้นสาเหตุของการสู้รบก็เกิดขึ้นซึ่งที่ว่าได้ถูกบ่งชี้ไปยังการสู้รบนั้นบิกอลิฮิบิกอลินกะอับฮัตตาญะมะอัลลอฮุบัยนะฮุมวะบัยนะอะดูฮิมมินกุฟาริกุรอยชินอะลาฆอยริมีอาลินไอมูอิดินหลังจากนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้ท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์นี้ได้พบเจอกับพวกศัตรูพบเจอหน้าพวกศัตรูอะลาฆอยริมีอาลินโดยที่ไม่ได้มีการนัดหมายกันไว้ก่อนวะละกัดชะฮิดตุวัลลอฮ์ละกัดชะฮิดตุdemi Allah sesungguhnya telah aku hadir akuกะอับบอกว่าและแท้ที่จริงแล้วเนี่ยฉันนั้นก็ได้ไปมาอารอซูลิลลาฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไลลาตัลอาक़อบะติpada malamอาक़อบะห์ในค่ำคืนแห่งการอาक़อบะห์ตามนั้นไปด้วยyakniคำว่าอาक़อบะห์คือ yakni janji pada tolong menolong pada agama akan Nabi ค่ำคืนที่ว่าท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์ทำสัญญาบันกันทำสัญญากันให้คำมั่นสัญญากันก็คืออย่างนี้ยันยี่ปาราตูลงมนุษย์ทำสัญญาในการที่จะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันปาราอูกาโมในเรื่องของศาสนาอาการนบีdanพวกมุฮาจิรินมักกะฮ์สัญญากันว่าจะให้ความช่วยเหลือกับท่านนบีในเรื่องของศาสนา
แล้วก็ให้คำสัญญาว่าจะให้การช่วยเหลือกับพวกมุฮัจญิรินที่ยังอยู่ที่นครมักกะฮ์พวกมุฮัจญิรินที่อพยพจากนครมักกะฮ์พวกเราสัญญากันทำมันสัญญาว่าจะให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือกันในทุกด้านอะไรว่ามาทำสัญญาบันกันข้างในบอกว่าไลลาตันอักบะติไออัลไลลาตุลลาติบายะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันอันซอรฟีฮาฟีไลละไลลาตันอักบะก็คือค่ำคืนซึ่งท่านนบีนั้นได้มุบาจาอะห์ได้ทำสัญญากับพวกอันซอรฟีฮาฟีไลละในค่ำคืนนั้นบายะอัลอิสลามบายะกันในเรื่องของอิสลามแล้วก็ว่าไอยุอุdan bahawa memberi duduklah ia yang Ansar hu akan dia akan Nabi และทำสัญญาว่าพวกอันซอรเนี่ยจะต้องให้ที่อยู่อาศัยกับท่านนบีที่เราฟังมาเนี่ยwa yansuruhu dan menolong mereka itu Ansar hu akan dia akan Nabi และก็ทำสัญญาว่าพวกอันซอรนั้นจะต้องให้การช่วยเหลือกับท่านนบีหมายความว่านบีจะอาศัยอยู่ที่นครมะนะห์ได้แต่มีข้อแม้ว่ามีสัญญาว่าชาวอันซอรและชาวมะนะห์นั้นจะต้องให้ที่อยู่อาศัยกับท่านนบีแล้วก็จะต้องให้การช่วยเหลือกับท่านนบีวะฮียะdan yaituอัลไลลาตุลลาติบาดะอันนบีก็คืออัลอะกบะตุลลาติฟีตอรฟิมินาก็คืออะกบะห์การสัญญาซึ่งที่มันได้เกิดขึ้นที่ริมตัวแต่ว่าริมของเมืองมีนาริมแถบทุ่งมีนาสถานะนั้นอัลลาตีตุรอฟุอิลัยฮะจัมเราะตุลอะกอบะติพื้นที่ซึ่งที่ว่าเวลาคนที่เขาไปทำฮัจญ์เขาจะไปเพียงอยู่รอบที่นั่นอยู่รอบตุลอะกอบะนั่นแหละไปเพียงตรงนั้นวะกานะบัยอะตุลอะกอบะติมัรเราะตัยนีเขาบอกว่าและปรากฏว่าการบัยอะตุลอะกอบะห์เนี่ยการทำสัญญาเนี่ยนะมัรเราะตัยนีอาดอลูกะลิมีอยู่2ครั้งหมายความว่าอะกอบะห์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นสถานที่ตรงนั้นเกิดขึ้น2ครั้งด้วยกันฟิสซานะติลอูลาไอมัรเราะตุนฟิสซานะติลอูลาครั้งที่1เกิดขึ้นในปีที่1ของการฮิญเราะห์กานูอิสนัยอัชรอบรรดาซอฮาบะห์ที่ไปร่วมทำอักบะห์ในครั้งที่1นั้นมีอยู่ทั้งหมด12คนวะฟิสซานะติสซานียะติไอวะมัรเราะตุนอุคราและอีกครั้งหนึ่งก็คือเกิดขึ้นในปีที่2อะไรวะฟิสซานะติสซานียะซะบะอีซานียะและก็การบัยอะตุลอะกอบะห์เนี่ยเกิดขึ้นอีกครั้งคือในปีที่2ในปีที่2เนี่ยมีคนเข้าร่วมทั้งหมดซะบะอี70คนกุลซะบะอีทั้งหมดเนี่ยมีนักอักษรและชาวอักษรหมดเลยการทำสัญญาในครั้งที่2เกิดขึ้นในปีที่2มีซอฮาบะห์ชาวอักษรเข้าร่วม70คนบิมัสยิดเกิดขึ้นที่มัสยิดแห่งหนึ่งบิกุรบิลอะกอบะตินมัซกูเราะตีที่มันอยู่ใกล้กับอะกอบะห์ที่ได้กล่าวมาว่าอิซาอุตลิกะซิกรุลอะกอบะติฟัลมุรอดุอันอะคีรุเมื่อที่เขากล่าวถึงการทำอะกอบะห์บัยตุลอะกอบะห์ฟัลมุรอดุไอบินอะกอบะติอันอะคีรุไออันอะกอบะตุนอะคีรุดังนั้นจุดมุ่งหมายของคำว่าอะกอบะห์ตอนนี้คืออะกอบะห์ครั้งหลังคือครั้งที่2ครั้งที่มีซอฮาบะห์ชาวอันซอรเข้าร่วม20คนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะครั้งแรกมีแค่12คนเวลาเขามีการกล่าวหนังสือขึ้นว่าบัยอะตุลอะกอบะห์การให้เราเข้าใจว่ามุรอดตรงนั้นคืออะกอบะตุลอะคีรก็คืออะกอบะครั้งที่2ที่เกิดขึ้นในปีที่2เนี่ย70คนซอฮาบะห์เข้าร่วมชาวอันซอรbaik hina tawasaqna ketika tawasaqna kami berjanji ai tabayana luwa tabaahna ในขณะที่พวกเรานั้นได้ทำอะไรในขณะที่ในตอนที่พวกเรานั้นได้ทำสัญญาอัลอิสลามบนอิสลาม
ทำสัญญาว่าพวกเราจะยึดมั่นบนอัลอิสลามใครบอกอัลอิสลามไอตาบายะนะอะไรอัลอิสลามวะตะอาฮัดนาพวกเราทำสัญญาบนอัลอิสลามและพวกเราทำสัญญาบังวะอาคอดะบักดุนาอัลาบักดินอัลมีซาและก็ส่วนหนึ่งจากพวกเรานั้นก็เอาสัญญากับอีกส่วนหนึ่งก็มาต่างคนต่างให้สัญญาซึ่งกันและกันว่าจะไม่ทอดทิ้งกันอาคอดะบักดุนาอัลาบักดินอัลมีซาก็akan janjiคนแก่ๆฟังที่บ้านยังมึนเลยเพราะว่าข้างในก็ต้องนิ่งกดเพราะว่าข้างนอกนั่นก็เลยกีตาร์ดังถ้าไม่โกรธ5,000เราแยกสื่อชุดนี้กันมาได้บาทเลขชุดนี้1,800ข้าวเดี๋ยวเราบังจัดอย่างแล้ววันเราไม่ได้เบี้ยแกเดี๋ยวให้ถือเทียมเล่นทุ่งหล่อโทษเอามาตันโปรใช้ไม่ต้องสื่ออะไรแบบนี้เอาเบี้ยไปถือข่าวสารอย่าไปอีเบี้ยละได้เบี้ยมาจานซื้อ1,800อะไรนี่ถือเลยละอย่าเบี้ยละไม่เอาหมดวะมาอุฮิบบุอันนาลีพนัตวะมาอุฮิบบุอันนาลีบิฮาวะมา ini perkataan Ka'ab bagi Abdullah. Iniเป็นคำพูดที่ว่าท่านกะพูดแก่ลูกชายอับดุลลอฮ์เป็นคำพูดที่ว่ากะเล่าให้ลูกชายฟังว่าwa ma uhibbu dan tidak aku kasih Abdullah ayahnya paknyaไม่รักเลยไม่ชอบเลยอันนี้bahwasanya li bagi aku biha dengan dia dengan Lailatul Aqabah ayahนี่ไม่ชอบเลยแท้จริงแล้วจะมีให้กับayahเนี่ยในค่ำคืนไลลาตุลอาक़อบะห์ในค่ำคืนที่เราทำสัญญาไม่ชอบที่จะมัชฮะดะบัดรินmenyertai peperangan Badarมัชฮะดะบัดรินไม่ชอบเลยที่จะไปอะไรไปร่วมไปร่วมทำสงครามบาดาร์ไม่อยากไปเลยอายุนี้ไม่ชอบเลยที่อายุนั้นจะไปปรากฏตัวที่สงครามบาดาร์ก็คือไปร่วมกับบุคคลที่ไปทำสงครามบาดาร์หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าให้อายุเนี่ยแลกระหว่างการได้ไปร่วมในคืนไลลาตุลอาक़อบะห์กับการที่ว่าให้ย้อนนั้นไปร่วมทำสงครามบาดาร์แน่นอนฉันนั้นจะเลือกไปร่วมในคืนไลลาตุลอาक़อบะห์คือถ้าให้เลือกระหว่างการไปทำสงครามบาดาร์กับการได้ไปเข้าร่วมในค่ำคืนไลลาตุลอาक़อบะห์อายุอยากจะไปร่วมในค่ำคืนไลลาตุลอาक़อบะห์มากกว่านี่คือของคำว่ามาอุฮิบบุอันนาลีบิฮามัชฮะดะบัดรินทำไมถึงว่ามาอุฮิบบุว่าอินิวะยะอายะนี้ไม่ชอบเลยการที่อายะนั้นจะไปร่วมทำสงครามบาดาร์ถ้าให้เลือกได้อายะอยากจะไปนู่นมากกว่าอยากจะไปร่วมในไลลาตุลอาक़อบะห์มากกว่าwa in kana janjiก็adalah badrun และถึงแม้ว่าสงครามบาดาร์เนี่ยazkar fi nasi terlebih masyhur จะเป็นสงครามที่เรื่องลือfi nasi pada manusia minha daripada lebih daripada Lailatul Aqabah และถึงแม้ว่าสงครามบาดาร์เนี่ยจะเป็นสงครามที่ว่ามนุษย์เขาพูดถึงมากกว่าค่ำคืนไลลาตุลอาक़อบะห์สักทีก็ตามอายะก็ไม่อยากที่จะไปร่วมสงครามบาดาร์อายะอยากที่จะไปร่วมในค่ำคืนไลลาตุลอาक़อบะห์มากกว่าوكان من خبري حين تخلفت dan adalah min khabari daripada khabaran aku และปรากฏว่าจากเรื่องราวของฉันเนี่ยอายะhina takhallaftu ketika aku ketinggalan an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam และปรากฏว่าเรื่องราวของฉันเนี่ยในขณะที่ฉันนั้นทอดทิ้งจากท่านนบีในขณะที่ฉันนั้นไม่ได้ไปร่วมท้องท่านนบี
fi ghazwat Tabuk pada perang Tabuk dan serang Tabuk. Nah, เรื่องมันมีอยู่ว่าอันนีลัมอากุลกัตตุอักวา sesungguhnya aku tinggal syahnya aku enggak lam akun tidaklah aku nah qattu sama sekali aqwa terlebih kuat wala aisara dan tidak terlebih mudah minni daripada aku hina takhallabtu ketika aku ketinggalan anhu an Rasulillah fi tilkan ghazwati pada demikian itu ghazwah กะอับบอกว่าแท้จริงแล้วฉันเนี่ยไม่เคยเลยอักวาที่จะมีความเข้มแข็งวาลาไอซารอและฉันนี่ก็ไม่เคยมีความอุดมสมบูรณ์ฉันเนี่ยไม่เคยมีความเข้มแข็งอะไรเลยและก็ไม่เคยมีความอุดมสมบูรณ์เลยฮีนาตะคัลลับตุอันฮุตอนที่ฉันนั้นทอดทิ้งท่านนบีฟีตินกันวัสวัติในสงครามดังกล่าวก็คือสงครามตะบูกหมายความว่าในช่วงเวลาที่เกิดสงครามตะบูกเนี่ยฉันนั้นมีความพร้อมมากตอนนั้นมีความเข้มแข็งเพราะว่าร่างกายก็ไม่ป่วยไม่ไข้อะไรมีความสมบูรณ์ของร่างกายมากแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของริสกีมากหมายความว่าจะลำบากไม่มีเงินหรือไม่มีเสบียงทอดทิ้งไว้คนข้างหลังก็ไม่คือเป็นช่วงเวลาที่อุดมสมบูรณ์ไม่เคยที่จะอุดมสมบูรณ์เหมือนแบบนี้มาก่อนเลยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีร่างกายที่สมบูรณ์มากWallah demi Allah qasam ta Allah ma jama'tu qablaha tidak aku berhimpun qablaha dulu daripada tinkan ghazwah qasam ta Allah บอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้ทำการรวบรวมก่อนจากสงครามตะบูกเลยสงครามดังกล่าวคือสงครามตะบูกghazwah Tabuk rahilataini akan dua kendaraan 2 พาหนะมีอูฐ2 ตัวแล้วมีม้า2 ตัวกัตตุซามอสักลีแล้วก็มาก่อนจากสงครามตะบูกเนี่ยฉันไม่เคยที่จะมีพาหนะ2 ตัวเลยไม่เคยคือสงครามอื่นที่ไปทำสงครามท่านนบีเนี่ยไม่เคยมีพาหนะ2 ตัวเลยhatta jama'tuhuma hingga telah aku berhimpun aku menghimpun huma akan kedua ya rahilataini fi tilkan ghazwati pada demikian itu ghazwah yakni ghazwati Tabuk จนกระทั่งว่าฉันเนี่ยได้ทำการรวบรวมพาหนะไว้2 ตัวในสงครามดังกล่าวคือสงครามตะบูกหมายความว่าในสงครามตะบูกเนี่ยเป็นสงครามฉันมีความพร้อมมากมีพาหนะถึง2 ตัวด้วยกันแต่สงครามอื่นเนี่ยที่ผ่านมาฉันไม่เคยมีพาหนะ2 ตัวเลยแสดงว่าสงครามตะบูกมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ว่าฉันมีความพร้อมมากแล้วก็มีความเข้มแข็งมากแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มากเพราะมีพาหนะถึง2 ตัวเลยวะลัมยะกุนรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมpadahal tidak adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuridu mahadaki la ya Rasul ghazwatan akan ghazwah akan peperangan และในสภาพการที่ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำสงครามไม่ได้ต้องการที่จะทำสงครามอิลลาวัรรอนบีเนี่ยไม่เคยต้องการที่จะทำสงครามอิลลาวัรรอหมายถึงวัรรอmutawriyah la iyo ya Rasul bi ghairiha dengan lain daripada ghazwah เว้นแต่ว่านบีนั้นจะทำการเตาเรียะหมายความว่าถ้าว่านบีต้องการที่จะทำสงครามนบีจะไม่พูดตรงๆเพราะนบีกลัวว่าในกลุ่มซอฮาบะห์เนี่ยจะมีมุนาฟิกคอยแฝงตัวอยู่เดี๋ยวมันจะรู้ข้อมูลว่าผู้ที่ช้านบีจะไปทำสงครามตอนนั้นเดี๋ยวมันจะเอาข้อมูลไปบอกกับฝ่ายตรงข้ามนบีก็เลยการมีอยู่ท่านนบีก็คือใช้การเตาเรียะหมดเลยถ้าว่านบีต้องการทำสงครามเนี่ยนบีจะไม่พูดถึงการทำสงครามเว้นแต่ว่านบีใช้การเตาเรียะ
เตาเรียก็คือหมายความว่าไม่ได้บอกตรงๆนะไม่ได้บอกตรงๆเพราะกลัวว่าจะมีสายของพวกกาเฟรนะพวกมุนาฟิกมันแฝงตัวอยู่ในกลุ่มของรัฐอิสลามนบีก็เลยต้องนบีก็เลยต้องใช้การเตาเรียนี่แหละแม้กระทั่งสงครามตะบูกเนี่ยนบีก็ใช้เตาเรียแต่เตาเรียนี่ไม่ใช่เป็นการโกหกนะไม่ใช่เป็นการโกหกแต่ว่าเป็นก็เรียกว่าเป็นกลอุบายอย่างหนึ่งเป็นอะไรเป็นความลับอย่างหนึ่งที่เอามาใช้ในการทำสงครามแต่ฮุกโกไม่ได้ถือเป็นการโกหกเรียกเตาเรียhatta kanat tilkan ghazwatu hingga adalah demikian itu ghazwah จนกระทั่งว่าสงครามดังกล่าวtilkan ghazwah ay ghazwatu Tabuk เว้นแต่ในสงครามดังกล่าวสงครามตะบูก fabazaha maka peperanganlah akan dia akan tilkan ghazwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam จนกระทั่งว่าในสงครามดังกล่าวเนี่ยท่านนบีก็ได้ทำสงครามตะบูกฮัตตาการัตินกันวัสวะจนกระทั่งว่าในสงครามดังกล่าวก็คือว่านบีก็ใช้การเตาเรียเหมือนกันในสงครามตะบูกนบีไม่ได้บอกตรงๆว่าจะไปทำสงครามกันฟากัซาฮาหลังจากนั้นนบีก็ได้ทำสงครามฟีฮัรรินชาดีดินpada panas yang bersengatanดังนั้นท่านนบีเนี่ยได้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้ไปทำสงครามตะบูกเนี่ยในช่วงเวลาที่ว่าฮัรรินชาดีดินในช่วงเวลาที่ว่าร้อนจัดในช่วงเวลาที่ว่าร้อนจัดเลยفي حر شديد واستقبل dan bersembutlah ia, bertemulah ia, berhadaplah ia ya Rasul safaran akan perjalanan ba'idan yang jauh กล่าวให้ฟังว่าและท่านนบีเนี่ยก็ได้เผชิญได้ประสบได้พบกับซาฟารันบะอีดันการเดินทางที่ยาวไกลหมายความว่าการออกไปทางสงครามตะบูกท่านนบีเนี่ยเป็นการเดินทางที่ไกลมากทุกครั้งเนี่ยสงครามท่านนบีไปทำเนี่ยจะเป็นสงครามที่ไม่ไกลออกไปจากนครมะนีนะห์ไม่ไกลแต่ว่าสงครามตะบูกเนี่ยเป็นสงครามที่ว่าท่านนบีนั้นจะต้องเผชิญกับความเดินทางที่ยาวไกลวะมาฟาซันatau ไปที่ซาฟารันไอวัสตักบะละมาฟาซันและนบีนั้นจะต้องพบกับมาฟาซันpadang pasir ทุ่งทะเลทรายที่กว้างกว่านบีต้องเดินผ่านทะเลทรายที่กว้างข้างในบอกว่ายุกอลุมุฟาซาตันไอบาริยะตันตออีละตันที่โล่งเตียนที่ยาวที่กว้างกอลีละตันมาอีเป็นสถานที่ที่ว่าไม่ค่อยจะมีน้ำน้อยก็แสดงว่าคือจะต้องเผชิญกับการเดินทางที่ลำบากกว่าจะไปเจอกับศัตรูกว่าจะได้ไปรบศัตรูเนี่ยเดินทางก็เหนื่อยแล้วเราเดินทางก็เหนื่อยแล้วจะต้องเดินทางในสถานที่ที่ว่าโล่งเตียนไม่มีร่มเงาเดินผ่าความร้อนแล้วก็พื้นที่ก็เป็นทะเลทรายกว้างน้ำก็ไม่ค่อยจะมีจะแวะกินน้ำคนได้กินน้ำสัตว์ได้กินน้ำก็ไม่ค่อยจะมีน้ำได้กินจะต้องพบความลำบากมากในสงครามตะบูกจะบอกว่าเป็นสงครามที่ว่าลำบากมากข้างในบอกว่าวะฮัวมาฟาซันเนี่ยบิฟัตฮินมีมกีละมะฟูซันมินฟาซัรรจุลูคำว่ามาฟาซันเนี่ยเป็นคำที่เขาเอามาจากคำว่าฟาซัรรจุลู telah mati oleh seorang ชายคนหนึ่งนั้นได้พบความพินาศแสดงว่านบีนั้นต้องเจอกับคำว่ามาฟาซันต้องเจอกับความลำบากมากอีดาฮะละกันคือคำว่าฟาสเนี่ยเขาใช้กับว่าเมื่อไหร่ที่คนหนึ่งพบความเสียหายพบความพินาศ
ก็แสดงว่านบีต้องพบความลำบากมากในการเดินทางไปทางช่องตะบูwastaqbala adadan kasiron. Dan berhadaplah ia, bertemulah ia, bertempurlah ia Nabi adadan akan bilangan kasiron yang banyak ai minal kufar. และนบีจะต้องเผชิญจะต้องพบกับจำนวนที่มากมายของพวกกาเฟรหมายความว่าสงครามตะบูกเนี่ยจำนวนของคนมุสลิมเนี่ยน้อยพวกกาเฟรนี่คือเยอะกว่าแสดงว่าเป็นสงครามที่ท่านนบีจะต้องพบกับความลำบากมากเดินทางก็ไกลทหารก็มีน้อยใช่ไหมกาเฟรก็มากละฟาฮัลลาfajallah maka memberitahulah ia ya Nabi. Dalam Nabi ก็จึงเปิดเผยฮัลจัลละไออัซฮารนบีก็เลยพูดตรงๆหมายความว่านบีก็ไม่ใช้คำว่าเตาซียะแล้วไม่ใช่คำว่าเตาเรียะแล้วในสมัยตะบูกคือนบีบอกตรงๆเลยลิลมุสลิมีนbagi orang muslimเนี่ยเพราะเดี๋ยวถ้าหากไม่บอกตรงๆสุดท้ายแล้วคนมุสลิมไม่ได้เตรียมตัวพอไม่ได้เตรียมตัวแทนที่ว่าจะรับมือกับการเดินทางที่ยาวไกลได้จะรับมือกับการที่ว่าจะต้องเจอกับพวกกาเฟรได้พวกกาเฟรมากกว่าได้กลายว่าไม่ได้เตรียมตัวด้วยการที่ท่านนบีไม่พูดตรงๆนบีก็เลยต้องเปิดเผยจัลละไปเปิดเผยหรือแบบพูดตรงๆลิลมุสลิมีนแก่บรรดาคนมุสลิมอามารหุมmenyuruh la ya rasulhum akan mereka itu muslimin Nabiก็ได้ใช้แก่คนมุสลิมบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยใช้ว่าliyata ahabu supaya bersedia mereka itu muslimun uhbata ghazwihim akan angkat uhbata แปลว่าสัมภาระนบีก็ได้พูดตรงๆเพื่อว่าคนมุสลิมนั้นจะได้ยาตะอาฮาบูแปลว่าจะได้เตรียมตัวอุบะตะกอซวิฮิมสัมภาระในการทำสงครามของพวกเขาลิยาตะอาฮาบูอาฮบะตะกอซวะตะฮุมกอซวิฮิม supaya mencadang mereka itu muslimun uhbata akan bekan peperangan mereka ituเพราะพวกเขาจะได้เตรียมสัมภาระในการทำสงครามของพวกเขาแล้วก็จะได้เตรียมพร้อมเลยพาอาหารพาเสบียงพาดาบพาโล่พาอาวุธในการทำสงครามให้เต็มอัตราเลยอย่าไปแบบว่าเล่นไปเพราะว่าจะต้องเดินทางที่ยาวไกลและต้องไปเจอกับจำนวนของศัตรูที่มากกว่านบีก็เลยต้องบอกตรงๆว่าพวกเรานั้นจะต้องเตรียมพร้อมนะการสงครามตะบูกครั้งนี้เราต้องเดินทางไกลและเราต้องเจอศัตรูที่มากกว่าเพื่อว่าซอฮาบะห์จะได้เตรียมตัวสัมภาระในการทำสงครามฟาอัคบารหุมmaka mukhabarlah ya rasulhum akan mereka itu muslimin หลังจากนั้นนบีก็บอกแก่พวกคนมุสลิมบอกแก่ซอฮาบะห์biwajhim dengan tujuan mereka itu muslimin บอกถึงเป้าหมายของพวกเขาalladzi yuridu yang berkehendak la ya rasul เป้าหมายซึ่งที่ว่านบีต้องการในสงครามครั้งนี้นบีต้องการอะไรออกไปทำสงครามแก่พวกใครพวกไหนแล้วก็ระยะการเดินทางมาเป็นอย่างไรเราต้องเจอกับจำนวนเท่าไหร่นบีก็บอกถึงเป้าหมายซึ่งที่นบีต้องการwal muslimuna padahal segala orang yang muslim itu ในสภาพการที่บรรดาคนมุสลิมมาอัลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่พร้อมกับท่านนบีในสภาพการที่บรรดาคนมุสลิมที่อยู่พร้อมกับท่านนบีข้างในบอกว่าอัลลซียูรีดุวะซาบะบุตินกันวะสวะตีสาเหตุของการเกิดสงครามดังกล่าวสงครามตะบูกนี่ก็คือว่าอันนะฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบะลากะฮูอันนัรรูมาแท้ที่จริงแล้วเนี่ยได้ถึงข่าวมาจากท่านนบีว่าแท้จริงแล้วพวกรูมเนี่ยตะจัมมะอัตบิชชามีพวกเขานั้นได้ทำการรวมตัวกันอยู่ที่เมืองชามตะจัมมะอัตละ berhimpun iyo ar-rum bisyami pada Syam ma'a Hiraqlah พร้อมกับฮิรักลา
ไอลิฮัรบีฮีเพื่อต้องการที่จะทำสงครามแก่ท่านนบีพวกฮิรอกรานะกับพวกโรมมันรวมตัวกันที่เมืองชามเพื่อต้องการที่จะมาทำสงครามท่านนบีฟานาดะบะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนาซาอิลัลคุรูญิลิซาลิกะหลังจากนั้นนบีก็เชิญชวนซอฮาบะห์นะออกไปทำสงครามดังกล่าววันมุสลิมูนะมารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกะซีรุนนะบรรดาคนมุสลิมที่อยู่พร้อมท่านนบีมีจำนวนมากวะลายะจมะอุฮุมนะpadahal tidak berhimpun akan mereka itu kitabun oleh kitaแต่ในสภาพการที่ว่าไม่ได้รวบรวมนะไม่ได้ทำการรวบรวมไม่ได้ทำการจดบันทึกกับบรรดาคนมุสลิมที่อยู่พร้อมท่านนบีนะกิตาบนอุเลนะสุรตันการจดบันทึกไม่มีการจดบันทึกว่าใครมั่งที่ได้ไปสงครามครั้งนี้นะไม่มีการจดบันทึกนะกิตาบนฮาฟิซุนbuku peperangan buku kitabun hafizun buku peringatan การจดบันทึกการจดบันทึกการจดบัญชีไม่มีการจดบันทึกว่าใครบ้างที่อยู่ของท่านนบียูริดูberkehendak la ya Ka'ab นั้นหมายถึงเราวิบอกKa'ab นั้นหมายถึงบิซาลิกัดดีวานบิซาลิกัดดีวานKa'ab หมายถึงบิซาลิกะdengan demi itu กับสิ่งดังกล่าวซาลิกะไอกิตาบิลฮาฟิซินเราวิบอกว่ากะอับหมายถึงสิ่งดังกล่าวก็คือหมายถึงบัญชีที่คอยเตือนเนี่ยนะกะอับแกหมายถึงดีวานดีวานบูกูดีวานนี่แปลว่าสมุดบัญชีที่คอยบันทึกรายชื่อของทหารเอาไว้ไม่มีในการทำสงครามครั้งนี้ไม่มีการจดบันทึกทุกๆครั้งเมื่อสงครามครั้งอื่นจะมีการจดบันทึกว่าใครบ้างที่ออกไปรับว่าใครบ้างที่ออกไปทำสงครามพร้อมท่านนบีแต่สงครามครั้งนี้ไม่มีการจดบันทึกชื่อไม่มีดีวานไม่มีสมุดจดบันทึกyakni buku kerjaan yang ditulis di dalamnya nama tentara สมุดที่จดบันทึกไว้ในสมุดนั้นชื่อของทหารใครบ้างที่ได้ไปร่วมรบสงครามครั้งนี้แต่ครั้งนี้มันไม่มีการจดบันทึกQala Ka'bun telah berkata oleh Ka'ab dia kata faqalla rajulun yuridu ayyataghayyaba maka sedikitlah rajulun oleh seseorang denganน้อยเหลือเกินคนหนึ่งyuridu yang berkehendak la ya ar-rajul ซึ่งที่เขานั้นต้องการayyataghayyaba bahwa gaib la ya daripada peperangan suji la ya rajulun น้อยเหลือเกินบุคคลที่เขาต้องการที่จะหายตัวไปจากการทำสงครามไออันนินวะสวัตีน้อยเหลือเกินบุคคลที่ว่าต้องการที่จะไม่ไปทำสงครามน้อยมากอิลลาซอนนะมาเลกันบาวซอนละyaอัรรจุลุนเว้นแต่ว่าคนคนนั้นเขาจะเข้าใจว่าอันนาซาลิกะakan bahwasanya demikian itu wasindakal ก็คืออัตตะกอยยุบะอานินวัสวัตีเว้นแต่ว่าเขาจะเข้าใจว่าการที่เขาไม่ไปร่วมทำสงครามการที่เขาหายตัวไปจากการทำสงครามการที่เขาไม่ยอมออกไปรบเนี่ยนะซายักฟาselagi sembunyilah sayakfa selagi akan sembunyiจะเป็นเรื่องที่มันซุ่มซ่อนsayakfa คำบอกอัลลอฮฺละหูมีละหูมีนะละหูลิรอจุลินเว้นแต่ว่าเขาจะเข้าใจว่าการที่เขาไม่ได้ออกไปทำสงครามเนี่ยมันจะsayakfa selagi sembunyi la ya zalika lahu li rajulin เขาเข้าใจว่ามันจะเป็นเรื่องที่ว่าไม่มีใครรู้นะเพราะมันไม่มีการจดบันทึก
ไม่มีการจดบันทึกการทำสงครามครั้งนี้ไม่มีการจดบันทึกเขาก็เลยเข้าใจว่าถ้าเขาไม่ไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงก็ไม่มีใครรู้ก็เลยไม่ไปเพราะเข้าใจว่าการที่เขาไม่ไปเนี่ยมันสยักฟ้ามันจะกลายเป็นเรื่องที่ว่าซุ่มซ่อนไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่าครั้งนี้ไม่มีการจดบันทึกนี่ว่าใครได้ไปบ้างsayakfa ay tagoyyubu anil ghazwati at-tagoyyubu selagi akan sembunyi la iyo at-tagoyyubu anil ghazwati การที่เขาหายตัวไปจากการทำสงครามมันจะเป็นเรื่องที่ว่าsayakfa ซุ่มซ่อนma lam yanzil fihi selama tidak turun fihi ay fit tagoyyubi anil ghazwati wahyun oleh wahyu ตามใดที่วะฮยูนั้นยังไม่ลงมาในเรื่องของการหายตัวไปของเขาตามใดที่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ลงวะฮยูมาว่าใครบ้างที่ไม่ได้ไปก็ไม่มีใครรู้ถ้าไม่มีการจดบันทึกนี่มินัลลอฮิตะอาลาวะฮยูมินัลลอฮิตะอาลาdari Allah TaalaจากAllah Taala wa qaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan telah berperang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilkal ghazwata akan dimiliki itu ghazwah ay ghazwata Tabuk hina tabatis simaru wazilalu ketika baik oleh simar oleh tumbuh-tumbuhan oleh buah-buahan กล่าวเล่าให้ฟังว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ทำสงครามดังกล่าวก็คือสงครามตะบูกเนี่ยฮีนะในขณะที่ตอบะติสซิมาร์ในขณะที่ผลไม้มันกำลังสุกตอบะติสซิมาร์แปลว่าผลไม้กำลังอยู่ในช่วงที่สุกพอดีเลยลูกตะมาร์กำลังสุกเลยมาชาอัลลอฮ์บาลาว่าแหมยางกำลังโลละ200มาเกิดสงครามจะไปก็ยางเรา200ใช่ไหมรู้ว่าถ้าเป็นคนที่ปลูกแตงก็อัลลอฮ์มาเชื่อเรามันมาชวนเราไป4 เดือนนู้นแตงโมกำลังจะเก็บนู้นอัลลอฮ์มันถือน้ำสูงมากมันมาชวนเราไป1 ปีอัลลอฮ์ไอเราเพิ่งจะแต่งงานได้ไม่กี่วันนี่เมียกำลังหอมเลยนะกำลังนุ่มเลยเนี่ยอัลลอฮ์มันมาชวนไป1 ปีถ้าจะไปยังไงว่าเราถ้าไปก็ต้องฝืนน้ำสูงเมียเพิ่งแต่งนี่อัลลอฮ์ให้เราจากมันเลยอันนี้ก็เหมือนกันอัลลอฮ์ผลไม้กำลังสุกเลยในช่วงเวลาที่เรามีทำสงครามตะบูกวัซิลาลูatauที่อัสซิมาลูไอวะฮีดะตอบัตุซิลาลูและนบีได้ทำสงครามอะไรตะบูกในช่วงเวลาที่ว่ามันดีอัสซิลาลูแปลว่าร่มเงามันกำลังดีเลยหมายความว่าไงหมายความว่าคำว่าซีลานี่เขาบอกว่าเช่นว่าลูกองุ่นนั้นถ้ามันเขียวเข้มมันยังไม่สุกแต่พอสีมันใสมันจะแสดงว่าสุกเพราะว่าลูกองุ่นเนี่ยมันกำลังแวววาวเลยมันกำลังแววเลยมันกำลังจะสุกแล้วนะมันกำลังจะสุกแล้วมันจะเป็นร่มเงาคือมันจะมีความแววเลยคือจะดูออกแล้วว่านี่คือนี่สุกแล้วองุ่นที่กำลังจะสุกแล้วกำลังจะเก็บได้แล้วกำลังจะได้เงินแล้วแปลว่าเงินจ่ออยู่ข้างหน้าเลยถ้าเก็บก็ได้ขาก็ได้เงินแล้วแหละแต่นบีก็ดันมาเชิญชวนไปทำสงครามตะบุกในช่วงเวลานั้นพอดีเลยบาเราตกขัดกับนักสู้มากฟาอานะmaka beberapa itu Ka'abบอกว่าilaiha kapadoyo ilaiha ila simar as'aru cenderung hatiกะอับบอกว่าดังนั้นสำหรับฉันแล้วเนี่ยไปยังผลไม้ฉันปลูกเอาไว้เนี่ยอัสอารุฉันนี่มีความโน้มเอียงมากมันเราเป็นห่วงมากเสียดายมากนบีมาชวนไปทำสงครามตอนที่ว่าผลไม้กำลังสุกเลยฉันก็เลยอัสอารุมีความโน้มเอียงมันเรามีความเป็นห่วงข้องใจไม่อยากเก็บไว้ตัดใจไม่ได้เราตัดใจไม่ได้เนี่ยหัวใจมันคิดถึงกับผลไม้ที่กำลังสุกอยู่ท่านบอกอัสอารุบินมูมานาไตนี่ไออามีลูฉันนั้นก็โน้มเอียงอะไรวัสซอรุอันมีลูแปลว่าจัวจอดดุเงา
มาร่มเงามีร่มเงาbaik fakatana ตกลงว่าการบอกฉันก็มีความโน้มเอียงไปยังผลไม้ที่มันกำลังสุกนั่นแหละจะไปดีหรือไม่ไปดีนะถ้าไม่ไปก็กลัวว่าจะผิดทิ้งกันนบีแต่ถ้าไปแล้วก็เสียดายผลไม้มันกำลังสุก2.28นะแต่ว่าใจมันหนักไปทางผลไม้นะเพราะว่าถ้าไม่ไปก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมเพราะไม่มีการจดบันทึกนี่fatajahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka bersedia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam หลังจากนั้นท่านนบีก็bersedia berjalan นบีก็ได้ทำการเตรียมตัวเตรียมตัววันมุสลิมูนะมาอะฮูมาฮุมอัลรอซูลและบรรดาคนมุสลิมที่ไปพร้อมท่านนบีก็เตรียมตัวกันเตรียมตัวที่จะออกไปทำสงครามตะบูกนะวะตาฟิกตูอัลดุวะตาฟิกตูKarena bukan min af'ali syuru' ai ja'antu maka telah aku mula หลังจากนั้นฉันก็เริ่มแล้วเอาดุberpagi-pagi ดังนั้นฉันก็เริ่มแล้วในรุ่งเช้าขึ้นมาตื่นเช้าขึ้นมาฉันก็เริ่มเอาดุlikai atajahaza supaya bawa aku mencadang ma'ahu ma'a Rasul serta Rasul พอรุ่งเช้าขึ้นมาฉันก็เตรียมตัวฉันก็เตรียมตัวไปพร้อมกับท่านนบีนะตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บฉันก็เตรียมตัวพร้อมกับท่านนบีwalam aqdi syai'an padahal tidak aku menunaikan akan sesuatuในสภาพการที่ว่าฉันนั้นก็ไม่ได้จัดการอะไรตื่นเช้ามานี่ก็ไม่ได้จัดการอะไรคนอื่นเนี่ยคนที่จะไปพร้อมท่านนบีเนี่ยตื่นเช้ามาเขาก็เตรียมตัวกันเตรียมสัมภาระในการทำสงครามแต่ฉันเนี่ยไม่ได้ทำการเตรียมตัวอะไรไม่ได้จัดการอะไรเลยมันเราอยู่เฉยจะไปหาเสบียงหรือว่าจะไปทำการจัดการเตรียมการเรื่องดาบเรื่องม้าเรื่องอะไรก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยวะลัมอักดิชัยอันฉันนั้นก็ไม่ได้จัดการอะไรเลยwa aqulu fi nafsi dan telah aku berkata dan aku berkata fi nafsi pada diri aku และฉันก็กล่าวในใจฉันว่าอานะกอดิรุนฉันเนี่ยมีความสามารถอาลาซาลิกะบนสิ่งนั้นซาลิกะกับคนอื่นเขาเตรียมตัวกันคนอื่นเขาเตรียมตัวกันแต่ฉันไม่ได้เตรียมตัวอะไรและฉันก็กล่าวแก่ตัวของฉันบนสิ่งนั้นกล่าวข้างในบอกว่าอาลาซาลิกะไออาลาตะเดฮีซีในการเตรียมตัวฉันก็กล่าวว่าฉันได้มีความสามารถในการเตรียมตัวบางเราจะเตรียมตัวเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวก็ทันพอเรายังไม่ได้ไปใช่ไหมเตรียมตัวเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวก็ทันฉันได้มีความสามารถในการเตรียมตัวกอเดรอิดาอารัตุเมื่อหนึ่งเมื่อไรฉันมีความต้องการฉันต้องการที่จะเตรียมตัวอะไรฉันก็ทำได้ไม่ต้องรีบเตรียมตัวหรอกfalam yazan zalika maka sentiasa oleh demikian itu zalika zalika KPH zalika เขาบอกอัตตาสวีผู้ฟินอัมรีการผัดผ่อนการล่าช้าในเรื่องการจัดการในเรื่องการเตรียมตัวก็เป็นอย่างนั้นเรื่อยไปเป็นอย่างนั้นเรื่อยไปก็คือว่าผัดวันประกันพรุ่งในการเตรียมตัวที่จะออกไปทำสงครามของท่านนบียะตามาดาberpanjang la iya zalika สิ่งดังกล่าวเนี่ยก็คือการที่ว่าล่าช้าในการเตรียมตัวเนี่ยมันก็ทำให้ยืดยาวไปใช่hatta tamarra bin nasi hingga berkekeran dengan manusia anjiddu oleh bersungguh-sungguh จนกระทั่งว่ามันได้istamarra berkekeran จนกระทั่งว่ามันได้ประจำมันได้เกิดขึ้น
นะกับมนุษย์อันยัดดูการเอาจริงเอาจังนะมันก็ว่าคนอื่นเขาก็เอาจริงเอาจังแล้วนะในการที่ว่าจะได้ออกทางสงครามตะบูของท่านนบีนะแต่สลับฉันแล้วก็บอกว่าอย่างนั้นผักอยู่นั่นแหละนะผักวันประกันพรุ่งยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรนะการผักนี่ยังทำให้ฉันยืดยาวหรือยังไม่ได้ทำอะไรจนกระทั่งว่าคนอื่นเนี่ยนะคนที่ไปห้องท่านนบีเขาเอาจริงเอาจังกันแล้วนะفأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم maka telah berbagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam danพอรุ่งเช้ามาท่าน Rasulullah sallallahu alaihi wasallam เนี่ยGhadiyan nah keluar pagi la iya ya Nabi wal muslimuna dan nah orang muslim itu nah ma'au ma Rasul ดังนั้นพอรุ่งเช้ามาเนี่ยท่านนบีก็Ghadiyanเราออกไปแต่เช้าเลยแล้วก็บรรดาคนมุสลิมนั้นก็ไปพร้อมกับท่านนบีไปแต่เช้าเลยพอมาคืนนี่ก็เตรียมตัวกันมาเรียบร้อยแล้วนะจัดสัมภาระเรียบร้อยแล้วพอรุ่งเช้ามานบีก็เรียกสมบัติออกไปไปกันแต่เช้าเลยนะเพราะว่าจะต้องเดินทางไกลแล้วนะก็เลยกันไปกันแต่เช้าวาลัมอับดีมินจาฮาซีกาบอกว่าวาลัมอับดีมินจาฮาซีpadahal tidak aku menunaikan min jahazi daripada persediaan akuในสำหรับการที่ว่าฉันนั้นก็ยังไม่ได้เตรียมตัวนะจากสัมภาระของฉันใช้อาการsesuatuแม้แต่สิ่งเดียวนะนบีก็สบัดออกไปแล้วไปกันแต่เช้าในฉันนะกาบอกว่ายังไม่ได้เตรียมตัวเลยดาบก็ยังไม่ได้หาโล่ก็ยังไม่ได้หาอูฐก็ยังไม่ได้ไปดูอยู่ตรงไหนไม่รู้ซุมมากอดาตุกามาเดียนกอดาตุนะข้างในบอกว่ากอดาตุไอซิรตุอวัลันนะฮารีภายหลังจากนั้นฉันนั้นก็ได้เดินนะซิรตุได้เดินในช่วงแรกของกลางวันนะก็คือช่วงเช้านะหลังจากนั้นฉันก็ได้เดินในช่วงเช้าฟารอยะตุมาก็เตละอากูโกบานีและฉันก็กลับมาไอมินกอดวีนะจากการออกไปตอนเช้าของฉันก็กลับมาวาลัมอักดิชัยอันและฉันก็ไม่ได้จัดการเตรียมตัวอะไรเลยแม้แต่สิ่งเดียวรุ่งเช้าก็ออกไปนะออกไปดูซอบัตกับท่านนบีเขากำลังออกไปทางสงครามเดินออกไปดูแต่ตัวเองที่ไม่ได้เตรียมตัวนะดาบก็ไม่ได้พาก็ไม่ได้พาพอซอบัตกับท่านนบีออกไปก็กลับมาละกลับมาแทนที่จะมารีบเตรียมตัวเพราะนบีไปแล้วนี่หว่ารีบเตรียมตัวไม่ละวาลัมอักดิชัยอันก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรละนะไม่ได้เตรียมตัวอะไรทำไปเราไม่ได้นบีไปแล้วต้องวิ่งกลับมาสเบียร์ก็รีบตามไปนี่ไม่นะพอกลับมาก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรละทำมันคนไม่อยากไปนะคนไม่อยากไปfalam yazan zalika maka sentiasa oleh di mereka itu zalika apa yang menurut nah at-taswifu fil amri nah หลังจากนั้นก็ยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่นะยังคงประจำอยู่ยังคงเสมออยู่สิ่งนั้นก็คือการล่าช้าในการเตรียมตัวนี่กันnah ya tamada bi nah berpanjangan la iya ya zalika bi dengan aku nah มันก็ทำให้ยืดยาวกับฉันการไม่เตรียมตัว hatta asra'u hingga aku asra'u hingga pergi mereka itu asra'u nah Rasulullah wal muslimun nah จนกระทั่งว่านบีและก็บรรดาซอฮาบะห์บรรดาคนมุสลิมนั้นได้ออกเดินทางไปออกเดินทางไปwa tafarata al-ghazwu dan tafarata ได้เคลื่อนทัพออกไปal-ghazwu oleh tafaratu ay terdahulu ay taqaddam และจนกระทั่งว่าพลทหารเนี่ยก็ได้ล้ำหน้าไปได้ล่วงหน้าไปได้เดินนำหน้าไปได้ล่วงหน้าไปก่อนแล้วฟาฮามัมตุกะบอกว่าฟาฮามัมตุมาก็อากูชิโตนะหลังจากนั้นฉันก็นึกขึ้นมาว่ากะบอกฉันก็นึกขึ้นมาว่าan artahila nah ฉันก็นึกว่า bahwa aku artahila bahwa aku berpindah หลังจากนั้นฉันก็นึกขึ้นมาว่า
ฉันนั้นก็จะเคลื่อนไปนะจะเคลื่อนตามไปนะพอเห็นทหารและก็กองคาราวานทั้งหมดได้เคลื่อนทัพออกไปแล้วฉันก็นึกขึ้นมาว่าฉันนั้นจะตามไปนะจะเคลื่อนตามออกไปแล้วก็fa'adrikahu maka aku dapat akan mereka itu Rasulullah dan muslimin และฉันนั้นก็จะต้องทันนบีและกับบรรดาสวะมาเรานึกว่าเดี๋ยวก็คงไปทางกลางทางนะให้เขาออกไปก่อนไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยตามไปบรรดาให้เขาไปก่อนให้นบีและกับบรรดาสวะตัวอื่นไปก่อนเดี๋ยวฉันก็ตามไปแล้วก็fa'adrikahuแล้วก็ฉันคงจะทันกับพวกเขากลางทางนะคือเราไม่เป็นไรไม่ต้องรีบก่อนเดี๋ยวทันให้หมดไปเขาเป็นคนจำนวนมากเขาไปกันคงจะเดินได้ไม่ถึงไหนฉันเราตัวคนเดียวเดี๋ยวก็ไล่กดทันบ้านเรารถเบาใช่ไหมเดี๋ยวก็ยึดทันไอ้โดนรถหนักนี่รถเบาเดี๋ยวก็ยึดทันฟาจาอะไรตานีมาพอจิตอากูหลังจากนั้นฉันก็หวังว่าฟาอันตุไออันอิรตีตัวจิ้มตัวหางal-irtihalu wajib artahilalu artajilalu artahila ของโบนี่มันมีจุดartahila ใช่ไหมอีหลาหาแล้วมันจะยิ้มนะฟายาไลตานีนะหลังจากนั้นฉันก็นึกว่าฉันก็หวังว่าฟาอันตัวฉันนั้นจะทำฟาอันตัวไออันอิรติฮาลาฉันก็คิดว่าฉันนั้นคงจะตามไปเดี๋ยวจะตามไปแล้วก็จะทันต้นทางกลางทางคิดว่าจะทันเมื่อเดี๋ยวก็ตามไปเวลาเดี๋ยวก็ตามbaik summa kemudian lam yuqaddar zalika li bagi aku lam yuqaddar kemudian tidak ditakdirkan zalika akan demikian itu li bagi aku หลังจากนั้นเขาไม่ได้ตักเดชเขาไม่ได้กำหนดก็คืออัลลอฮ์ตรัสไม่ได้กำหนดกับสิ่งดังกล่าวให้แก่ฉันหมายความว่าความคิดของฉันเนี่ยฉันคิดว่าฉันจะตามไปจะตามไปแล้วก็ต้องทันนบีและก็บรรดาสวะของที่ฉันแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ตักเดชสิ่งดังกล่าวให้กับฉันตามบอกซาลิกะกับอย่างไรซาลิกะอันอิรติฮาละอะไรไหมอันอิรติฮาละการเบิกปินต่อการไปการตามไปอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ตักเดชก็คือไม่ได้ตามไปใช่ไม่ได้ตามไปไม่ได้ตามไปสวะนบีก็เดินทางไปไกลแล้วทีนี้ก็ตามไม่ทันแล้วตามก็ไม่ได้ตามแบบนี้ก็ตัวรู้ว่าไม่ได้ไปใช้แล้วก็ไม่ได้ไปไม่ได้ประสานตัวเลยนี่ก็เรียกว่าเพราะความประมาทเพราะความประมาทแล้วก็เพราะความผัดวันประกันพรุ่งนั่นคือตัวไปพอแล้วก็ตามกันต่อใจไม่ได้ไปนี่ก็เรียกว่าถ้าคิดจะทำอะไรก็ให้เรารีบทำเลยอย่าผัดวันประกันพรุ่งพอท้ายแล้วเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ทำหรือเปล่านี่มันปล่อยของตามคิดว่าเดี๋ยวคงจะตามท่านแล้วแต่ท่านไม่ได้ไปทีนี้สุดท้ายแล้วก็อัลลอฮฺตรัสไม่ได้กำหนดให้การไม่ได้ตามไปอิดะขอรัจูฟินนาซิบัดดะฟูรุจิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยาวไหมอันนี้4 โมงครึ่งแล้วจะต่อไหมจะมีที่หยุดไหมดูยาวไหมإذا خرجت في الناس بعد خروج رسول الله ยาวนะยาวเพราะว่านี่เป็นหัวนี่ยาวนะเวลาท่องจำมึนหัวเลยหัวร้อนหัวเนี่ยเวลาสอบเนี่ยกลัวเพื่อนอะไรนี่แหละหัวร้อนเลยอันนี้ยาวมากตอนอยู่ในเวลาสอบนี่เจ็บหัวเลยยาวประวัติศาสตร์แล้วก็ข้อสอบชอบออกแล้วเถอะตอนอยู่ในเมนแล้วก็